2ที่เปิดขึ้นอีกครับกีตาร์2ที่เปิดขึ้นอีกครับโอเคครับเอาที่เบสด้วยครับกีตาร์2ที่เบสขึ้นอีกครับรอบนึงที่ตัวนั่นเองครับโอเคครับสื่อเฮ้สื่อเฮ้วอสื่อทดสอบสื่อเฮ้สื่อขอแซกที่กองลงอีกครับแซกที่ยากองลงอีกครับโอเคครับมาแบกเอาลงอีกครับขอแซกที่ยากองลงอีกครับแซกที่ยากองโอเคครับขอกีตาร์หนึ่งที่เปิดก็ดีครับก็ดีครับโอเคครับกีตาร์หนึ่งเกียร์กองก็ดีครับโอเคครับขอคีย์บอร์ดที่เบสด้วยครับคีย์บอร์ดที่ยากองลงอีกครับลงอีกครับคีย์บอร์ดที่ยากอง